ว่าจะมีสักกี่คาเฟ่วะที่มีสนามเด็กเล่นแล้วก็พายเรือฟรีแบบนี้เรามาอยู่กันที่ After the Rain Coffee and Gallery คาเฟ่ชื่อดังย่านสามพรานนครปฐมโดยที่คาเฟ่นี้มีหลากหลายโซนมากเลยมึงไม่ว่าจะพายเรือเล่นในสวนนั่งชมนกชมไม้ชมวิวบรรยากาศทิวทัศน์แล้วก็ทำอะไรอีกก็ไม่รู้ปล่อยคลิปมันเล่นต่อไปมีสนามเด็กเล่นเผื่ออยากปล่อยเด็กคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็มีโซนนั่งชิลอีกตั้งหลายโซนนี่บอกเลยว่าตอนฝนตกมูดดีมากเลยแกมีเมนูอาหารที่เยอะมากแต่ที่แนะนำจริงๆคือเมี่ยงส้มโอบอกเลยว่าอร่อยต้องไปลองแก